แต่งภาพ 3D สวยๆฟรีคุณก็ทำได้โปรแกรมที่แนะนำใช้ได้เหมือน Photoshop แต่โปรแกรมนี้แจกให้ใช้ฟรีชื่อ GIMP เป็นโปรแกรมตกแต่งภาพฟรีที่ทุกคนสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ด้วยตัวเองเปิดรูปต้นแบบที่ไฟล์ Open Menu เราต้องการนำรูปปราสาทหินมาทำเป็นรูปหลักของรูปใหม่เราก็ต้องสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาก่อนเลือกที่ไฟล์ New ต่อจากนั้นก็เลือกขนาดภาพที่ต้องการแล้วก็เซฟไฟล์เป็นรูปแบบไฟล์ของ GIMP Scale Image ควรมีความละเอียดตั้งแต่ 300 พิกเซล per inch หรือต่อนิ้วนั่นเอง เราต้องตรวจสอบไฟล์ต้นฉบับให้มีความละเอียดตรงกันก่อนใช้ Scissor Select Tool ที่เป็นลูกกรรไกรมีเส้นประบริเวณปลายของกรรไกรเลือกขอบรูปวัตถุที่เราต้องการนำไปทำรูปใหม่เลือกให้รอบวัตถุทูลนี้จะวิ่งเข้าหาขอบวัตถุในรูปทำให้เราไม่ต้องใช้สายตามากเร็วแก่การกำหนดวัตถุทั้งหมดหลังจากเรากำหนดขอบวัตถุเสร็จแล้วให้เราเลือก Move Tool เส้นขอบที่เราเลือกไว้ก็จะเป็นเส้นประกระพริบรอบวัตถุที่เราเลือกต่อจากนั้นเข้าเมนู Edit Copy แล้วนำไป Pass as New Layer ที่รูปGIMPที่เราเตรียมไว้เลือกไปที่เลเยอร์ของวัตถุนั้นกำหนดสเกลหรือขนาดของวัตถุ
การลบเลือกได้หลายรูปแบบ เช่นเบลอที่วัตถุบริเวณขอบวงกลมของเมาส์เป็นต้นในที่นี้เราใช้วงกลมทึบเพื่อลบวัตถุบริเวณขอบของเมาส์ใช้แต่งขอบของวัตถุให้ทั่วจนเป็นที่พอใจต่อจากนั้นเราใช้ Gradient Tool เพื่อทำสีพื้นหลังโดยเราต้องเพิ่มเลเยอร์ให้สำหรับ Gradient ก่อนการลากเมาส์เป็นส่วนสำคัญลองดูจากตัวอย่างเราทำให้ดูหลายๆแบบเพื่อให้ทุกท่านได้เห็นความแตกต่างของ Gradient ที่ได้ในที่นี้เราใช้ Golden Gradientหลังจากที่เราทำ Gradient ให้กับพื้นที่เราทดสอบแล้วในตัวอย่างนี้เราจะใช้ภาพ 3D จาก Paint 3D ของ Windows 10 เวอร์ชัน 2004
มาเป็นภาพประกอบ วิธีการนำภาพมาใช้ก็คือ Copy Paste และปรับขนาดที่ต้องการทำซ้ำแบบเดิมกับภาพองค์ประกอบภาพใหม่ ลองตามวิธีการทำงานในคลิปต่อเลยนะครับอย่าลืมเปลี่ยนชื่อเลเยอร์เพื่อให้ตัวเราเองหารูปประกอบเจอนั่นเองครับ
เท่านี้เราก็ได้ภาพสวยๆมาใช้กันแล้วละครับไม่ยากเลยใช่ไหมเท่านี้เราก็มีรูปมาสร้างเป็นนิทานให้เด็กๆลูกๆหรือทำรูปสื่อการสอนได้แล้วละครับกด subscribe ติดตาม คอมเมนต์ มีข้อสงสัยเรื่องใดต้องการให้นำเสนอเรื่องใด เสนอกันเข้ามาที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ